ยายามลมมาช่วยมาจากว่าบนฟ้าแล้วลงมาลอยเล่นลมโดดท้ายผ่านโคนไม้กับโคนสุขสมทั้งใจจุ่มเชือกแน่นไว้จะป่าลงไปแล้วล่องลอยเล่นลม